างดงควันปืนที่เขายืนตูมเหล่าร้ายได้รับจดหมายน้องคมข้าเจ้าส่งถึงอยู่กลางพนาเป็นเวลาทุ่มครึ่งเสียงเพื่อนตั้งปืนไม่คำนึงเลยเชียวจอมอเนื้อทองเขียนให้ทองสดสีฟ้าที่เคลิ้มอุราเลี้ยงข้าวปลาไม่แลเดียวหายเหนื่อยหายเปลี่ยนอ่านเสียสิบกว่าเที่ยวนั่งยิ้มคนเดียวไม่เลี้ยวชื่นชมตรูเสียงปืนลั่นปังปืนพวังคลั่งหัวอกว่าM16หลบเข้ารถเตรียมต่อสู้พลังลมโชคลอยลองไปค่อยใจชื่นชูที่ร้ายขอสู้ให้โลกรู้นักรบไทยจอมอคนจนตอบหน้ามนอยู่แนวหลังได้รับหรือยังเจ้าร้อยทางจำได้ไหมนั่งตอบจอมอแล้วก็ไม่ได้หูตาไม่ไหวหยุดหายใจทันทีปืนลั่นปังตื่นวางคลั่งหัวอกว่าM16หลบเข้ารบเตรียมต่อสู้กล่ำลงโอ้ลอยลองใจค่อยใจชื่นชูที่ร้ายขอสู้ให้โลกรู้นักรบไทยจอมอคนจนตอบหน้ามนอยู่แนวหลัง